ชารัมคุณชารัมคุณอย่าเดินหนีฉันแบบนี้นะนี่คุณที่คุณมองฉันหัวจรดเท้าเมื่อกี้มันหมายความว่าไงก็ไม่ยังไงผมเห็นคุณในสภาพนี้แล้วก็พอจะนึกได้ว่าคุณน่าจะไปเอาความสุขใส่ตัวมาทั้งคืนทุเรศฉันไม่ได้มั่วไม่เลือกจะไม่กลับบ้านเหมือนคุณนะคุณเหมือนหมาข้างถนนแล้วคุณกับผมมันต่างกันยังไงหรอฮะก็ออกไปมองข้างนอกไม่ได้กลับบ้านไปเหมือนกันนั่นแหละก็เมื่อคืนฉันก็แค่เมาไงโถคุณดาคุณกับผมเนี่ยอยู่กันมานานจนดูไส้ดูพุงไปหมดแล้วนะทำไมผมจะไม่รู้ว่าเวลาคุณเมาเนี่ยคุณทำเรื่องอะไรได้บ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะมีลูกได้กันล่ะนี่คุณดาทำไมพูดความจริงกันไม่ได้เลยไงฉันไม่เคยนอกใจคุณฉันไม่เคยเลวคุณดาเลวด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละเป็นพ่อแม่แบบไหนกันมัวแต่ไปหาความสุขนอกบ้านจนลืมมันเกิดลูกแล้วจะมีหน้าโวยวายในบ้านนี้อีกอยากให้ยมุกรู้ใช่ไหมว่าพ่อกับแม่เนี่ยมัวแต่หาความสุขนอกบ้านจนลืมกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปส่งยมุกที่โรงเรียนไปพร้อมกันทั้งสองคนนั่นแหละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนีว่าหลังคุณอย่าพูดจาสกปรกแบบนี้กับฉันต่อหน้าลูกสกปรกยังไงผมแก้ตัวให้คุณด้วยซ้ำไปนะว่าคุณทำงานดึกจนคุณตื่นไม่ไหวผมไม่ได้บอกซะหน่อยว่าคุณออกไปเมาหัวร้านน้ำจนไม่กลับบ้านคุณก็ไม่กลับเหมือนกันนั่นแหละเอาเวลาให้ฉันบอกลูกเลยไหมลูกเขาจะได้รู้ว่าพ่อเขาสั่งสอนแค่ไหนเบื่อจะเถียงละคุณจะไปไหนก็บอกจะได้ไปส่งมีเวลาเจียดไปส่งฉันได้ด้วยเหรอคะจริงๆฉันกลับเองก็ได้นะเผื่อคุณต้องรีบกลับไปหาอีตัวเมื่อคืนเนี่ยขอบคุณนะครับที่คุณรู้ว่าการไปส่งคุณเนี่ยมันทำให้ผมเสียเวลาเชิญกลับเองได้เลยครับคุณดาคุณกล้าไล่ฉันขนาดนี้ใครไล่ครับก็คุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าคุณกลับได้ผมเองก็ไม่อยากขัดใจเชิญครับเมื่อคืนผมเห็นคุณรูดบัตรเติมของผมจนเต็มวงเงินเอาหมดเงินสินะไปค่าตั๋วเฮ้ยค่าแท็กซี่คุณเล่คุณจะไปไหนก็ไปเลยไปI'm sorry.
กจะร้ายเพียงใดแค่ฉันมีเธอจับมือข้างกันเรื่อยไปบางครั้งมีน้ำตาแต่สองเราจะข้ามไปอีกกี่พันปัญหาใดๆแค่ฉันมีเธอต่อไปจ